สวัสดีครับคลิปนี้มาพบกับการติดตั้ง GPS รุ่นนี้นะครับจะเป็น iGA หรือ DA-GPS นะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่งออกมานะครับสามารถที่จะวัดโวลต์ของแบตเตอรี่รถยนต์ได้แล้วก็ส่งพิกัดค่อนข้างเร็วนะครับใช้งานกับแอป DA-GPS นะก่อนหน้านี้จะเป็นแอป iGA นะครับเขาเหมือนเป็น OEM ผมรู้สึกว่าใช้งานดีค่อนข้างเสถียรก็เลยถือโอกาสเอามาใช้กับรถ Expander ด้วยนะครับตัวนี้เป็น GPS จีนนะครับก็จะไม่มีคนซัพพอร์ตสามารถใช้งานได้นิ่งๆแต่ถ้าเกิดมีปัญหาก็ต้องเข้าใจว่าอาจจะต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วก็หาข้อมูลทำเองนะครับคิดว่าอาจจะต้องลำบากหน่อยในการติดต่อประเทศจีนนะครับแต่ผมใช้มาก็ค่อนข้างนานแล้วนะตัวก่อนหน้านี้จะเป็นรุ่น 2G ก็ใช้งานประมาณ 5-6 ปีนิ่งๆนะครับแต่ตัวนี้ก็ใช้งานแอป DA-GPS ผมใช้มา 8 ปีก็โอเคนะตั้งแต่แรกๆเลยแอปนี้อยู่มานานแล้วนะครับแต่ตัวนี้ก็ถือว่าราคาไม่แพงเกินไปเอามาใช้งานกลางๆนะครับ GPS ตัวนี้ใช้ซิมขนาดใหญ่นะครับขนาดธรรมดาก็เอามาใส่ด้านนี้ได้เลยขันน็อตออกนะตัวนี้เป็นน็อตแฉกนะครับ2ฝั่งก็ขันน็อตออกคุณจะเห็นช่องใส่ซิมก็เอาซิมขนาดใหญ่ใส่ลงไปเลยเป็นซิมที่มีเฉพาะ Data ก็ได้นะครับของผมใช้ซิม GoMo ก็ได้หรือจะใช้ซิม AS2 ก็ได้หมดเลยนะครับเป็นซิมมาตรฐานทั่วๆไปก็ใช้งานได้ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตของผมก็จะเป็นแค่อินเทอร์เน็ตความเร็ว64 kbit per sec นะครับก็ใช้งานได้ไม่ต้องโทรออกได้นะตัวนี้ส่งพิกัดอย่างเดียวนะครับโทรเข้าดักฟังไม่ได้นะครับแต่ก็ถือว่าส่งพิกัดเร็วดีตัวนี้ผมทำมาเป็นสูตรสำเร็จแล้วนะครับผมจะติดตั้งแบบมาตรฐานทั่วไปก็คือรับไฟขั้วบวกขั้วลบผมใช้ฟิลแท็บตัวนี้เป็นฟิลแท็บไมโครนะครับคุณต้องเช็คดูรถว่ารถของคุณช่องฟิลเป็นแบบไหนของผมเป็นไมโครก็จะเป็นทรงนี้ฟิลแท็บออกมา10แอมป์นะครับผมก็ถือโอกาสใส่ตัวที่เป็นฟิลสำรองด้วยผมไม่แน่ใจว่าผมจะมีโอกาสเสียบกลับด้านหรือเปล่านะครับอาจจะเสียบด้านนี้หรือกลับด้านเป็นด้านนี้ก็มีฟิลสำรองอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นบล็อกนะตัวนี้เป็นฟิลกล่องฟิลนะครับกล่องฟิลตรงนี้ก็เป็นฟิลไมโครเช่นเดียวกันเป็นกล่องฟิลกันน้ำนะนี่นะครับถือโอกาสกัน2ชั้นซะเลยตัวนี้ก็10แอมป์ตัวนี้ก็10แอมป์นะครับแล้วตรงนี้จะเป็นสายที่รับ ACC ก็คือไฟผมจะรับ ACC หลังจากที่เราเปิดสวิตช์กุญแจไฟช่องจุดบุหรี่จะติดนะครับผมก็รับตรงเนี้ยจากช่องจุดบุหรี่ว่ามีการสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับตัวนี้ ACC เป็นบวก12โวลต์ก็คือมีการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับตัวนี้จะเป็นขั้วลบต่อกับตัวถังรถยนต์ตัวนี้จะเป็นไฟบวกต่อกับ GPS จะมีดำแดงต่อกับไฟแบตเตอรี่กินแบตตลอดเวลานะครับแต่กินไฟน้อยมากก็ถือว่าโอเคผมคิดว่ามอนิเตอร์โวลต์ผ่านตัวแอปก็คิดว่าโอเคถ้าเกิดโวลต์ต่ำกว่า12เมื่อไหร่ก็สตาร์ทรถยนต์หรือขับรถยนต์ซะบ้างประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับปกติแล้วถ้าโวลต์ต่ำ GPS จะเตือนเราเด้งผ่านมือถือนะครับเป็นข้อความมาบอกว่าโวลต์ต่ำให้สตาร์ทรถยนต์นะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับแจ็คแบบนี้ผมมีชุดเก่าอยู่แล้วผมก็จะเอาตัวเนี้ยไปเสียบกับฟิลนะครับเป็นฟิลไฟเพดานซึ่งไฟเพดานเนี่ยมันจะติดตลอดนะครับปิดกุญแจหรือเปิดกุญแจไฟเพดานก็ติดตลอดไม่มีผลอะไรฉะนั้น GPS เราก็จะส่งพิกัดตลอดเวลานะครับไฟเข้า GPS ตลอดเวลามอนิเตอร์โวลต์ด้วยผ่านแอปบนมือถือนะครับผมดัดแปลงเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะให้คลิปนี้ไม่ยาวจนเกินไปนะครับผมใช้วิธีต่อสายบัดกรีแล้วก็ใส่ท่อหดแบบนี้เรียบร้อยเลยไม่มีคราบไม่เหนียวนะครับสวยงามเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับก็ตามนี้นะตัวนี้เป็นตารางฟิลของ Expander นะครับอยู่หลังเกะด้านหน้าทางซ้ายนะครับ ACC สามารถเอาจากที่จุดบุหรี่ก็ได้หรือที่ปัดน้ำฝนก็ได้นะครับส่วนไฟบวกก็คือเส้นสีแดงเอามาจากไฟเพดานเพราะว่าไฟติดตลอดนะครับผมจะจ่ายไฟให้ GPS ตลอดเวลาโดยการที่จะเอา ACC มาจากจุดไหนก็ได้ที่ผมเดินฟิลแท็บเอาไว้แล้ว2ตัวนี้นะครับส่วนเบอร์15ตัวนี้ผมจะแท็บออกมาอีกเพื่อที่จะเอามาใส่ GPS นะครับก็ดึงออกมาแบบนี้เลยตัวนี้จะเป็นไฟเพดานนะครับดึงฟิลออกมาจากนั้นก็เอาฟิลแท็บใส่ที่ผมเตรียมเอาไว้แล้วนะเดินมาแบบนี้เลยนะครับบางทีอาจจะต้องสลับด้านบ้างผมก็เลยใส่ฟิลเอาไว้แล้วก็เดินมาให้ GPS แบบนี้ถือว่าเสร็จแล้วครับ GPS ก็พร้อมติดตั้งนะครับจากนั้นทดสอบสตาร์ทรถตอนนี้เปิดกุญแจแล้วนะครับพอเปิดกุญแจไฟเข้าสตาร์ทรถก็จะมีไฟเข้ามาที่จุดบุหรี่นะครับฉะนั้น ACC ก็จะเปิดนะ
หลังจากที่เราสตาร์ทสักพักหนึ่งจะสังเกตเห็นว่าสถานะบัญชีคือ ACC เปิดก็คือเป็นการสตาร์ทรถยนต์แล้วนะครับคุณก็จะได้ยินเสียงกล้องเริ่มทำงานนะครับนี่คือหลังจากสตาร์ทรถยนต์กล้องก็ติดนะครับหลังจากนี้ GPS ก็จะส่งพิกัดตลอดเวลาที่เราขับรถนะครับพอเราดับเครื่องยนต์ก็จะเป็นสถานะบัญชีปิดนะครับเดี๋ยวลองดูผมจะดับเครื่องยนต์นะกล้องดับแล้วนะครับถือว่าเครื่องยนต์ดับไฟตัดนะครับสถานะบัญชีควรจะเปลี่ยนเป็นปิดตามนี้นะครับก็ถือว่าเราดับเครื่องยนต์ GPS ก็ยังส่งสัญญาณอยู่นะตัวนี้ส่งสัญญาณตลอดเวลานะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคกับ GPS จีนรุ่นนี้นะครับสามารถที่จะดูผ่านเว็บก็ได้นะ